มาสู่กระบวนการขั้นตอนการเบิกผ้านะครับก็จะมี2ฝ่ายที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะก็คือบัญชีกลางแอดมินของโรงพยาบาลและก็ในส่วนของแผนกนะครับวิธีการเบิกเลยนะครับเหมือนเดิมเริ่มต้นจากแผนกเสมอนะครับเราก็จะคลิกไปเลือกทำการเรื่องของการเบิกผ้านะครับผมนะครับเบิกผ้าสะอาดเรากดคลิกเบิกผ้านะครับผมแล้วก็สามารถเลือกชุดเซตตรงนี้ได้ที่เราทดสอบนะครับทำการขอผ้าเข้ามานะครับเราสามารถเห็นในสต็อกได้ว่าเหลือเท่าไหร่นับคลิกว่า1นะครับผมโอเคเมื่อเรากดขอเบิกผ้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเบิกสัก3 รายการครับบางรายการก็จะมีหลายกรณีให้เลือกอย่างละ1นะครับผมเบิกผ้าไปนะครับส่งคำขอไปนะครับมันก็จะเด้งไปที่ตรงฝั่งของแผนกแอดมินก็จะเห็นนะครับในอนุมัติการเบิกผ้านะครับก็จะเห็นสถานะตรงนี้เราจะสถานะ pending นะครับผมซึ่งเราก็สามารถเลือกได้กดเข้าดูที่รายละเอียดนะครับจะมีวิธีต่างๆเดี๋ยวจะเริ่มวิธีที่1วิธีที่1นะครับแล้วก็คืออนุมัติทั้งหมดนะครับก็คลิกได้เลยอนุมัติทั้งหมดเพื่อเป็นการส่งผ้านะครับผมเป็นการส่งผ้าเรื่องที่2นะครับเราสามารถไม่อนุมัติได้นะครับสถานะมันก็จะถูกเด้งว่าไม่อนุมัตินะครับก็จะถูก disapprove นะครับกดรีโหลดอีกรอบนึงนะครับผ้ามันก็จะถูก reject เรียบร้อยแล้วก็เรื่องที่3นะครับเราสามารถอนุมัติอย่างหนึ่งและไม่อนุมัติอย่างหนึ่งได้คลิกอีกรอบนะครับเพื่อเป็นการไม่อนุมัติผ้าตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเกิดสถานะที่เรียกว่า approve sum นะครับก็คือผ้านี้ approve ผ้านี้ไม่ approve นะครับก็เป็นการจบกระบวนการเบิกผ้านะครับซึ่งการเบิกผ้าตรงนี้ทั้งนั้นนะครับเราจะต้องเปิดสิทธิ์ในการให้เขาดึงสต็อกได้นะครับตรงนี้นะครับมีเรื่องของกางเกงยีนมีของอะไรพวกนี้นะครับถ้าตราบใดในสต็อกเราเนี่ยเราไม่เปิดสิทธิ์ให้เขานะครับเดี๋ยวเราจะไปที่สต็อกตรงนี้นะครับเราต้องไปที่แผนกอันนี้ผมใช้แผนก ER นะครับตรงนี้นะครับเราต้องเปิดสิทธิ์ในการที่เขาเข้าถึงเท่านี้นะครับผมไม่ฉะนั้นแล้วเขาจะเบิกผ้าจากสต็อกอื่นไม่ได้นะครับเราต้องมาเพิ่มสต็อกของแผนกนี้ให้เขาก่อนแล้วก็เปิดสิทธิ์ให้เขานะครับประมาณนี้ครับผม